าวหนองคายที่อ้ายนัดเจอที่ริมโขงมือออกพรรษาคือลอยกระทงกอดสาวลำโขงแล้วไปมิดมีมาพอทะนอบอกฮักให้รอรอกอดกันฟรีใส่ว่าสิหาพักดีข่าวว่าไปมีเมียใหม่ที่ขอนแก่นบ่จำเลยบอกเคยให้ไผรอต่อหน้าดวงจันทร์ต่อนั่งนับแสงบั้งไฟด้วยกันทุกคำสาบานน้องยังจำแม่นมาฮอดมือนี้จักว่าจักปีที่น้องคอยแฟนคิดฮอดได้อุ่นอ้อมแขนของคำว่าแฟนที่ลืมบ่ลงสิให้น้องรอกี่ปีน้องสิมาวอนปู่ลำโคงเจ้าขาบังไฟหน้าคาพายอวยคงน้องกสิทาวันออกพรรษาคืนลอยกระทงผิดหวังแต่ยังมั่นคงยังซื่อตรงต่อคำสัญญาปู่ศรีสุดโทช่วยบันดาลใจให้อายหำฮอนให้ท่าโดนลายย่านใจขาดก่อนจุดธูปไหว้วอนให้ปู่จูงอายมาน้องนับนิ้วรอหลายปีพอสอยังรอสัญญาฟังโค้งมือออกพรรษาทุกปียังมาถ่ายอยู่เด้อดีเจฟุกจัดให้